สวัสดีค่ะทุกคน Hello everybody วันนี้นะคะก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะคะแต่ว่าประกาศออกไปนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะวันนี้ครูแคทรีนาเบลสค่ะก็จะมาอัปเดตให้กับพวกเราฟังนะคะถึงเรื่องของ Energy Update นะคะการอัปเดตพลังงานในตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสถานการณ์พลังงานในตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วช่วยไลค์แอนด์แชร์ให้ครูเกดด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วรบกวนช่วยไลค์กับแชร์ให้ครูเกดด้วยนะคะแชร์ในกลุ่ม LINE ในกลุ่ม Facebook นะคะเพราะว่าสำคัญมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะต้อนรับครูแคทรีนาของเราค่ะ Okay, so we are really living in a crazy time when we can say that, or a special time. I think it's more accurate. ตอนนี้นะคะก็ครูบอกว่าเราอยู่ในช่วง crazy time มากคือเวลาที่มันบ้ามากแต่ว่าครูอยากจะบอกว่าจริงๆอยากจะบอกว่ามันเป็น special time มันเป็นเวลาที่พิเศษสุดต่างหากนะคะถึงจะถูกต้องใครเข้ามาแล้วช่วยไลค์กับแชร์ให้ครูเก๋ด้วยนะคะในกลุ่ม Facebook ในกลุ่ม LINE นะคะขอบพระคุณมากค่ะ So what is going on in the moment? There is this battle against dark or between dark and light. And of course we are in the midst of it, but most people have no idea that they are in the middle of a war. สวัสดีค่ะพี่นัทค่ะตอนนี้นะคะครูบอกว่าเรากำลังอยู่ในสงครามนะคะที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าเรากำลังอยู่ในสงครามนะคะแต่ว่ามันเป็นสงครามระหว่างความมืดแล้วก็แสงสว่างค่ะความมืดแล้วก็แสงสว่างนะคะตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนบรรยากาศของการไลฟ์นะคะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วนะคะเราอยู่ที่บ้านของครูแคทรีนานะคะอันนี้จะเป็นวิวที่บ้านของครูค่ะSo we are lucky now we have better internet. ค่ะโชคดีที่แบบว่าวันนี้อินเทอร์เน็ตดีนะคะสวัสดีค่ะพี่ทิพย์ใครเข้ามาแล้วช่วยไลค์แล้วก็แชร์ในกลุ่ม Facebook และกลุ่มไลค์กับภูเก็ตด้วยนะคะค่ะ So in this very special time, we are at the point where we end the cycle. We've been talking about that before, and many cycles even before that have happened. In every of the big cycle, there is a complete change of energy. ทุกคนคะตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในจุดถ้าใครฟังไลฟ์มาก่อนหน้านี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในครบรอบของไซเคิลนะคะครบรอบของวงจรนะคะซึ่งมันมีทั้งวงจรเล็กแล้วก็วงจรใหญ่ซึ่งงานครบรอบแต่ละวงจรเนี่ยก็จะมีพลังงานที่แตกต่างกันไปนะคะ And now this war between light and dark is actually already won. But it is like when you put the seed in the ground, till you see that the seed become a plant, it takes a while. ตอนนี้นะคะที่เราบอกเมื่อกี้ว่าเป็นสงครามระหว่างความมืดกับแสงสว่างข่าวดีก็คือแสงสว่างชนะแล้วนะทุกคนตอนนี้แสงสว่างชนะแล้วนะคะแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์ลงไปใช่ไหมคะแล้วเราปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปเนี่ยเราก็ต้องรอเวลาให้มันเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามขึ้นมานะคะ The reason is that humans are very slow in understanding. Since we are closed in matter and we have a complete different experience, it takes a while to really manifest. นะคะแต่ว่าทำไมกระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหรือว่ากระบวนการเจริญเติบโตงอกงามมันจึงช้านะคะเพราะว่าเราเนี่ยจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันติดอยู่ในโลกของวัตถุใช่ไหมทุกคนมันติดอยู่ในวัตถุนะคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเราต่างคนต่างมีแบ็กกราวด์นะคะต่างมีพื้นฐานที่มาที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการขยับหรือว่าการเคลื่อนตัวที่จะเข้าสู่การเจริญเติบโตงอกงามเนี่ยจึงใช้เวลานะคะใครเข้ามาแล้วช่วยไลค์แล้วก็แชร์กับครูเก๋ด้วยนะคะแชร์เข้าไปในกลุ่ม Facebook และกลุ่ม LINE หรือกลุ่มไหนก็ได้นะคะ What is another point that we have to look at is, since we are close in the physical body, it's important that we take care of the body. And people have not taken care of their body for many years now. ทุกคนคะเนื่องจากเพราะว่าการเจริญเติบโตของเราเองเนี่ยจิตวิญญาณของเราเองเนี่ยนะคะมันจะเติบโตแต่จิตไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในร่างกายเราอยู่ใน physical body นี้นะคะจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่ทุกคนจะต้องดูแลร่างกายของตัวเองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคนเนี่ยละเลยในการดูแล physical body หรือร่างกายของเรามานานหลายปีแล้วนะคะ
What most people do not understand is they don't need to run away from the body or from the third dimension. สิ่งที่คนไม่เข้าใจก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องหนีออกไปจากร่างนี้หรือว่าหนีออกไปจากโลกสามมิตินี้เลยนะคะ We have to transform it. เราแค่ปฏิรูปมัน transform ปฏิรูปมันค่ะ We have been for so long, for centuries, under a regime of enslavement, and we have kind of lost a lot of our freedom, a lot of who we are. โอ้ทุกคนค่ะเป็นเวลานานนับหลายทศวรรษแล้วนะคะที่เราตกเป็นทาสของอะไรบางอย่างนะคะจนกระทั่งสูญเสียอิสระที่แท้จริงของเราเองไปแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าตกลงเราคือใครกันแน่ So once we have started that journey, all of us have come here because in one or another way we have agreed to manifest light into the planet. ทุกคนคะที่เราทุกคนอยู่ในโลกปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเซ็นสัญญาข้อตกลงของตัวเองมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาเกิดแล้วนะคะว่าเราจะมาเกิดยังโลกนี้แล้วก็เสกสร้างสรรสร้างชีวิตของเราเองนะคะ And when this is the job that we have taken on to come here, it means that we have to transmute matter into light, and that's what we are doing with our physical bodies. นะคะทุกคนคะแล้วก็การที่เราลงมาอยู่ในโลกนี้นะคะงานของเรานะคะก็คือว่าการเปลี่ยนจากโลกวัตถุหรืออะไรก็ตามแต่ให้กลายเป็นแสงสว่างใช่ไหมคะให้กลายเป็นแสงสว่างแต่ว่าในการที่จะกระทำอะไรได้ก็ตามบนโลกนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ร่างกายคือเครื่องมือของเราในการทำงานนะคะ This is really physically to understand. This is happening in our bodies from a carbon-based body into a crystalline-based. We are shifting. ทุกคนคะงานของเราในตอนนี้นะคะก็คือเปลี่ยนร่างกายของเราจากคาร์บอนเบสให้เป็นคริสตัลเบสนะคะนี่คือการยกระดับของเราเลยนะคะ And that this is not going to be a very easy task. We all knew in the beginning. ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนมันไม่ใช่งานที่ง่ายๆแน่นอนทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยMPV is coming เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราทุกคนกำลังเริ่มต้นในการยุคที่เป็นยุคเข้าสู่แสงสว่างได้จริงๆเนี่ยนะคะทุกคนใครก็มาแล้วไลค์กับแชร์ครูเก๋ด้วยนะคะ So therefore all of us who are here have this task and will experience shifts and altering of habits of food, of what we want to eat, what we want to do. Everything's changing. ทุกคนการงานของทุกคนตอนนี้คือการปฏิรูปตัวเองคือการปฏิรูปตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการกินอาหารหรือว่านิสัยนะเดี๋ยวคลิปที่แล้วเราพูดเรื่องนิสัยไปแล้วนะใครไม่ได้ดูตามเข้าไปดูนะคะเราต้องเปลี่ยนหลายๆอย่างเลยนะคะในตอนนี้ค่ะ When you consider what we have, let's put it up first. When you throw a ball, the ball need to hit the ground before it can jump up again. ว้าวทุกคนคะเวลาทุกคนคว้างบอลลงไปเนี่ยบอลจะต้องตกลงไปกระแทกพื้นก่อนที่มันจะเด้งขึ้นมาอีกที Superwoman Yes, Superwoman. Supergirl Supergirl. สีชมพู Supergirl. So you can imagine that if you try to jump out halfway somewhere, it's like you would jump out of an airplane, it's when it's not arrived yet. You cannot get to your goal. โอ้ทุกคนจินตนาการตามนะก่อนที่เราจะเด้งขึ้นเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะเด้งขึ้นเนี่ยลูกบอลจะต้องต้องตกกระแทกพื้นก่อนใช่ไหมแล้วอีกตอนที่เราจะถึงรู้จะเด้งขึ้นถึงเป้าหมายของเราเนี่ยไอ้ระหว่างทางตอนที่มันยังเด้งเนี่ยระหว่างเนี้ยมันก็เหมือนกับลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศใช่ไหมบอกอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมฮะทุกคนนึกออกไหมชีวิตใครเป็นแบบนี้บ้าง
So you can also understand that once we have been in a very, very high vibration, we had to come down. And what is happening to come down? You fall, you fall, you fall, and you do something bad, then you fall deeper. And this is all the journey we have gone down, and we are rock bottom now. ทุกคนคะก่อนที่ทุกคนจะเด้งขึ้นสูงเนี่ยสู่คลื่นความถี่หรือความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นเนี่ยนะคะเราก็จะเหมือนลูกบอลที่เราจะต้องถูกขว้างออกไปก่อนใช่ไหมถูกขว้างออกไปก่อนมันก็ต้องขว้างไปมันก็จะลงไปก่อนเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่ามันจะกระแทกพื้นใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยทุกคนเรากำลังอยู่ในจุดที่ปั้งอยู่บนพื้นก่อนที่จะเด้งขึ้นมาแล้วนะ So it needs something that you can come into this body. And once you're here, you have to go that deep down till you really hit rock bottom, the darkness, the real darkness. Then you start to search and look for the light again. โอ้ทุกคนมันล้ำลึกมากเลยทุกคนฟังครูเก๋กับครูแคทรีนาแล้วทุกคนเข้าใจไหมคือตอนแรกเนี่ยก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกนี้หรืออะไรก็ตามทุกคนคือแสงสว่างอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วตอนนี้พอเราทุกคนแบบลงมาเนี่ยเราก็ต้องลงมาต่ำหรือแม้กระทั่งเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณในตอนนี้นะก่อนที่คุณจะเด้งขึ้นสูงเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเป็นลูกบอลที่ตกกระแทกพื้นปั้งหรือเข้าไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะขึ้นมานะคะ One of the most difficult things is to forgive yourself. เรื่องยากที่สุดก็คือ forgive yourself การยกโทษให้ตัวเอง forgiveness Myself, yes. forgive เรื่องที่ myself Not เรื่อง others ที่ is easy. ยากที่สุดเลยนะคะก็คือการ forgive myself ก็คือการยกโทษให้กับตัวเอง And this is what is the biggest struggle for all these old souls who are here now, who are awakening or are awake, that feeling of not being good enough. ทุกคนคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากนะคะสำหรับจิตวิญญาณทุกดวงนะคะโดยเฉพาะจิตวิญญาณเก่าแก่ที่มาอยู่นานแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะหรือถ้าคุณมีอายุมากแล้วเนี่ยความคิดใหญ่นะคะเรื่องที่ยากที่สุดก็คือการยกโทษให้ตัวเองด้วยความคิดที่ว่าฉันดีไม่พอฉันมีไม่พอหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณบอกตัวเองมาตลอดว่าฉันไม่พอ And I cannot love enough. ฉันไม่สามารถได้รับความรักที่ดีพออะไรอย่างเงี้ยนะ And I'm not worthy to be loved. ฉันให้ความรักได้ไม่พอและฉันก็ไม่มีค่ามากพอที่จะเป็นที่ถูกรัก So I am not worthy to be loved for myself. So I need to produce things that I am lovable. โอ้อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนฉันเนี่ยไม่มีค่ามากพอที่จะทำให้คนอื่นรักฉันก็เลยต้องประดิษฐ์หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ฉันเป็นที่ถูกรักจากคนอื่น And this is part of where everybody is in the moment. And that is what has happened in the world. This lack of forgiveness for ourselves have brought us always deeper and deeper and deeper into misery. ทุกคนคะเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่นะคะการที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองหรือว่าเราดีไม่พอมีไม่พอหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ลึกมากของคนบนโลกนี้เลยนะแล้วมันก็ลึกลงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ So it is not a process of now trying and what can I other learn to do that. It's just to wake up to why we are here. We are here because we wanted to be here. ทุกคนคะทุกคนจะต้องเปลี่ยนความคิดนะคะว่าอันดับแรกทุกคนจะต้องรู้ตัวก่อนว่าการที่ทุกคนมาเกิดบนโลกนี้เนี่ยมันเหมาะสมและถูกต้องที่สุดแล้วมันเหมาะสมและถูกต้องที่สุดแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะคะ Next question การที่เราจะรู้สึกอภัยให้ตนเองได้จะเกิดขึ้นได้ด้วยกระบวนการอย่างไรบ้าง How we
forgive ourselves how we can do that Wake up. ครูบอกว่า wake up ค่ะ big cat จงตื่น Stop judging. See, that's the point. You need to understand that you knew before you came here that you will do bad to go all that way down. And you have agreed because on the highest level, there is no judgment. หยุดการตัดสินค่ะ Big Cat หยุดการตัดสินตัวเองค่ะหยุดการตัดสินตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าเบื้องบนเนี่ยไม่มีการตัดสินอะไรนะคะและทุกคนเนี่ยก่อนที่เราจะลงมาเกิดเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องลงมาดำดิ่งจนลึกที่สุดก่อนแล้วจึงจะสามารถขึ้นมาเป็นแสงสว่างได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเรา agreeเองที่จะมาเกิดนะคะเป็นการเกิดที่ถูกต้องของทุกชีวิตนะทุกคน Now imagine when we have decided at that time to volunteer to come down here to assist in the transition to the light. ทุกคนคะลองจินตนาการเลยว่าทุกคนเนี่ยอาสาสมัครมาจากข้างบนนะเพื่อที่จะมาเกิดในเวลานี้นะเพื่อที่จะมาช่วยสร้างแสงสว่างให้กับโลกนะ We would never completely forget who we are. That is our gift. This is like that white spot within us that is always pulsating a little bit with energy. และจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่เคยมีใครลืมเลยนะว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนนะไม่มีใครลืมนะว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนทุกคนจะมีเพราะว่ามันจะมีแสงเป็นไวท์สปอตอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะคะอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วที่มันแวบๆอยู่ในตัวของเราอะไรของเราเนี่ยอยู่แล้วนะคะจริงๆแล้วไม่มีใครลืมเลยนะว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนนะ So we had to sacrifice our light and our purity to become dirty, and we did that to help. ทุกคนการที่เรามาเกิดบนโลกเนี่ยทุกคนเนี่ยอุทิศตัวเองลงมาเองนะอุทิศตัวเองลงมาเพื่อให้เรามาเดอร์ตี้มาสกปรกทุกคน เพื่อให้เราลงมาเดอร์ตี้เพื่อให้เราลงมาสกปรกอย่างที่นี้เพราะว่ามันต้องทำแบบนั้นถึงจะช่วยโลกได้ That's the born in sin to make you feel guilty. นะคะ You're แล้วก็ born we born in sin Yeah. that ก็คือว่าเราจึงเกิดลงมาพร้อมกับความรู้สึกบาปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ทำให้เรารู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยNow see, that's what those who control us want. They want us feel powerless. They want us to obey. They don't want us to do our own research and find out the truth. แต่เนี่ยก็กลายเป็นจุดอ่อนที่ว่าทำให้คนที่ต้องการครอบครองมนุษย์เนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นพลังมืดแล้วกันเนาะพลังมืดเนี่ยเขารู้เรื่องนี้นะคะเขาก็เลยใช้จุดนี้เนี่ยคอนโทรลเราก่อนคอนโทรลในช่วงที่เรากำลังมืดมิดเนี่ยก่อนเนี่ยเพื่อให้เราเชื่อฟังเพื่อให้เราไม่สามารถตื่นและกลับไปเป็นแสงได้อีกครั้งนะคะ And one of my worst nightmare is to experience how little people have done their homework. นะทุกคนคะแล้วมีคนน้อยมากๆเลยนะที่จะทำการบ้านกับตัวเอง So many have forgotten. I cannot believe that the whole world can be fooled with this whole virus and vax stuff. And this virus has never been isolated. ทุกคนคะครูก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทำไมทุกคนแบบว่าลืมความเป็นตัวเองได้สนิทขนาดนี้นะคะแล้วก็รวมทั้งเรื่องราวของไวรัสหรือของวัคซีนหรืออะไรก็ตามแต่เนาะที่เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะค่ะ So it is very important that we now, at least those who came in like this, wake up. We are from the same, we can say, battalion or, a military unit as light workers, light warriors to be here to help. ทุกคนคะตอนนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะทุกคนสำคัญมากๆเลยครูเกศเชื่อว่า 1,040 คนที่อยู่ตอนนี้นะคะ14 คนที่อยู่ตอนนี้เนี่ยที่ดูสดอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นกองทัพ
ลงมานะคะทุกคนอาสาสมัครลงมาต่อสู้ให้เพื่อโลกใบนี้เพื่อเป็นแสงสว่างหรือสู้นะคะหรืออะไรก็ตามแต่คุณอย่าลืมว่าคุณมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือโลกช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันเอง And all those who will watch that video, many more, we are called to do our job. This is why you feel an affinity to watch that. นะคะแล้วก็ถ้าทุกคนดูคลิปหรือว่าดูอะไรที่ทางเราแบบว่าที่ครูนะคะได้ทำแล้วก็ส่งให้กับทุกคนเนี่ยนะคะไม่เป็นงานของเรานะไม่เป็นงานของเราที่โอเคเราถึงอยากเข้าไปดูนะคะเราถึงสนใจเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่านี่มันเหมือนกับเป็น wake up call มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราส่งไปแล้วก็เพื่อเรียกทุกคนเนี่ยเหมือนเนี่ยทุกคนที่อยู่ตอนนี้เนี่ยทุกคนได้ calling จากเรานะทุกคนถูกเราเรียกเพื่อให้คุณตื่นแล้วก็ให้คุณจำได้ว่าตกลงหน้าที่ของคุณคืออะไรกันแน่ I'm here because I've been here in Thailand in another lifetime. ครูบอกว่าที่ครูมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะคะที่นี่ในตอนนี้เนี่ยเพราะว่าในปางก่อนหรือในชีวิตก่อนๆของครูเนี่ยครูก็เคยอยู่ที่นี่อยู่แล้วค่ะ So I figured that out about 20 years ago when I met certain people. I met certain people that I knew from this past life. ว้าวแล้วครูก็บอกว่าครูได้เจอคนหลายๆคนด้วยที่ครูเคยรู้จักในชาติปางก่อนว้าว More than 20 years ago, yeah. มากกว่า20กว่าปีที่แล้ว And we verified that life. I was living in this area actually, in Chiang Rai area. And I had to come back. I promised that I will come back here in that time of transition. ครูเคยอยู่ที่นี่มาก่อนที่เชียงรายนี้ด้วยนะคะแล้วก็ครูให้คำมั่นสัญญากับตัวเองไว้ว่าครูจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในช่วงของ transition time หรือในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านก็คือในช่วงเวลานี้นะคะนี่จึงเป็นสาเหตุที่ครูแคทรีนาอยู่กับเราแล้วก็ได้รู้จักกับครูเก๋ในเวลานี้นะคะ I was a monk. ครูบอกว่าครูเคยเป็นพระนะคะที่นี่นะคะ And I was working together with the general. This was not Thailand then. And they had always a little bit wars. And I was kind of also working with the stars and told my half-brother, actually, who was the general, when to fight and when not. ว้าวก็คือว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะแล้วก็นี้ครูเก๋ก็ถ่ายทอดจากครูนะคะว่าครูมีอะไรที่มากกว่าเราเนาะแล้วก็ครูก็เคยทำงานเหมือนกับว่าอยู่กับgeneral หรือระดับในพลหรือในกองทหารหรืออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ครูก็มีความสามารถในการติดต่อกับดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สามารถบอกวาระและเวลาได้ว่าช่วงไหนที่ควรจะต่อสู้ช่วงไหนควรจะสู้รบช่วงไหนควรจะไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ And I met him and he was also a general in his lifetime. แล้วครูก็ได้พบกับนายพลคนนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วในชีวิตนี้นะคะแล้วก็ในชีวิตนี้เนี่ยท่านนายพลคนนั้นก็ยังเป็นนายพลในภพนี้ด้วยนะคะ Yeah, he's dead now. แต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว He was the big general in the 60s or 50s. And he wrote the book about the struggle to save Thailand, you know, here in the north when the communists wanted to take over. He's in Thai เหรอ He's Thai he's Thai, of นะคะแล้วก็ในพลท่านนั้นเนี่ยเป็นผู้เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ด้วยนะคะทุกคน So that was a very deep experience I had, and this is why I'm still here. มันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำลึกมากของครูเนาะมันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำลึกมากของครูนะคะแล้วก็นี่เป็นสาเหตุที่ครูก็ยังอยู่ที่นี่ในตอนนี้ในเวลานี้แล้วก็ออกมาช่วยสอนให้กับพวกเรานะคะ So to answer this question, what can I do to forgive myself? It's nothing you can do. The only thing is wake up and see what happened. สำหรับการตอบคำถามของธนพรนะคะที่บอกว่าจะทำยังไงให้เลิกจะทำยังไงในการยกโทษให้ตัวเองได้นะคะครูบอกว่า
ไม่มีวิธีไหนที่จะสามารถทำได้ไม่มีวิธีไหนที่จะสามารถยกโทษให้กับตัวเองได้นอกจากคุณตื่น wake up ค่ะ You don't need forgiveness because it was all plan of your assignment. เราไม่ต้องการยกโทษหรือการให้อภัยกับตัวเองเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตามแผนการอยู่แล้ว Now I want to give you another picture to make that very, very clear. You are an artist, you are an actor, and you are chosen for a role, and you go to the theater and you start to work with the crew. ครูจะยกตัวอย่างให้เราเห็นได้ชัดแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าสมมุติว่าพวกเราเนี่ยเป็นนักแสดงเนาะเป็นนักแสดงละครเวทีเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็โอเคเรากำลังจะออกแสดงละนะ So you meet the crew, you meet all the people who are part of this movie, and you get to know each other a little bit, and there are even some reserves there that in case somebody would be sick, so you familiarize yourself first with all the people there. นะคะอันดับแรกเลยเนี่ยพอเราเป็นนักแสดงละครเวทีแล้วเราก็ไปเจอกับทีมของเราใช่ไหมอันดับแรกเลยเราต้องทำอะไรคะทำความรู้จักกับทุกๆคนใครเป็นใครเป็นยังไงมาบ้างนะ And now imagine that there's a drama and this guy who came in, one of these guys has to kill somebody else in that theater on stage. แล้วถ้าคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเล่นเป็นคนที่ฆ่าคนอื่นบนเวทีนั้น So it comes to the point and this theater is going on and he comes with a knife and boom and the other die, you know. And afterwards they go and have a beer together. แล้วก็ไอ้บนเวทีนั้นน่ะไอ้คนที่ต้องเล่นเป็นคนที่ฆ่าคนอื่นใช่ไหมมันก็ฆ่าคนอื่นทุกคนก็ล้มตายเป็นเบื่อเสร็จแล้วก็ยังไงคะพอละครเลิกก็ไปดื่มเบียร์ด้วยกันเหมือนเดิม So would the other guy who was killed on stage blame the guy who killed him for killing him on the stage? คำถามก็คือว่าไอคนที่ถูกเล่นเป็นคนที่ถูกฆ่าบนเวทีเนี่ยมันจะมาเบลมไอคนที่เล่นเป็นคนฆ่าไหม Of course not. That's part of the role. ไม่ใช่ไหมเพราะว่านั่นคืออะไรมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบทบาทสมมุติ And that's what it is all about. แล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน This is what we need to understand, that it was planned and we knew it and we planned it together with others and there was never guilt. ทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเหมือนกันชีล่าเหมือนกันทุกคนที่มาอยู่บนโลกนี้เนี่ยทุกคนเป็นตัวละครเป็นบทบาทสมมุติหมดเลยอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันก็ต้องเกิดขึ้นเพราะว่ามันถูกเขียนบทไว้แล้วมันไม่ต้องรู้สึกอะไร We are inserted in a game. พวกเราเนี่ยกำลังอยู่บนละครเวทีเรื่องหนึ่งนะคะมันเป็นเกมหนึ่งของชีวิตนะ But this game cannot stop when it's not balanced, you know. แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันหยุดไม่ได้ถ้ามันไม่บาลานซ์ So that's why sometimes more people are coming in because they help to straighten things out. ยังไงนะ To make the transition easy to born that like some are born to come in here again that were not maybe from the whole beginning here but now they need some special assistance so we're kind of special agents are coming in ourselves. Yep, this body like as a special agent you come into this game. Yeah. แล้วบางคนที่มาที่นี่นะไม่รู้ว่าอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่านะมีใครที่รู้ตัวว่าบางคนเนี่ยเป็นเอเจนต์พิเศษเลยนะมาเพื่อช่วยเล่นเกมนี้นะ เป็นคนพิเศษที่ถูกส่งลงมาเล่นเกมบนโลกนี้นะ The people here, they fell so much asleep that they didn't remember the ending and forgot the button to press to end the game. นะแล้วก็ไอ้ที่มันยังไม่จบเพราะอะไรเพราะบางคนลืมไปว่าไอ้ปุ่มหยุดเกมเนี้ยมันอยู่ที่ไหนมันเลยไม่จบสักทีนะคะ Question from Kat
oh by listening to you I just realized there is nobody to blame right yes yes ค่ะใช่ค่ะคุณแคท what คุณแคทบอกว่าจากที่ฟังเรานะคะคุณแคทก็เพิ่งรู้ว่าเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะถูกเบลมเลยถูกไหมใช่ไม่ต้องไปเบลมใคร what I have done was either blaming myself or blaming others yes no that's yes our program นั่นก็เพราะว่าที่เราเป็นแบบนั้นเนี่ยที่เราเบลมตัวเองเบลมคนอื่นเพราะว่าเราถูกโปรแกรมไงเราถูกโปรแกรมนะso we fall deeper than it was planned เพราะว่าเราจมดิ่งมากกว่าที่เราวางแผนตัวเองมาทุกคน we เราเล่น didn't know เราเล่น that we เกินบท sleep so deep you know เราเล่นเกินบทแล้วเราก็หลับลึกเกินไปจนเล่นเกินบทแล้วตอนนี้ทุกคนเล่นเกินบท Can you share more about the button to end the game yeah I will work towards that goal okay โอเคคุณแกถามว่าเราจะทำยังไงให้หยุดเกมนี้ได้คะ I know this is what the most important thing but this is exactly about waking up that's about enlightenment and enlightenment is not only for masters ทุกคนนะคะไม่มีวิธีไหนที่จะหยุดเกมได้นะนอกจากทุกคนจะต้องตื่นนะตื่นหรือว่า enlighten นะคะ enlighten หรือว่าตื่นรู้นี่แหละแล้วการตื่นรู้ enlighten เนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะ master นะไม่ได้จำกัดเฉพาะจะต้องเป็นระดับ master หรือจะตื่นรู้ได้นะไม่ใช่นะ The first step is to realize that we are in a matrix อันดับแรกเนี่ยทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่ใน matrix เราอยู่ใน matrix คือทุกอย่างเนี่ยเป็น matrix เหมือนในหนังหมดเลยทุกคนนึกออกไหมเป็นการสร้างแบบ matrix หมดเลยถ้าใครยังไม่ได้ดูเรามี1คลิปที่พูดเรื่อง matrix เอาไว้นะคะเดี๋ยวกลับไปรื้อใน YouTube ของครูเก๋นะคะใครเข้ามาแล้วช่วยไลค์กับแชร์ออกไปให้ครูเก๋ด้วยนะคะในไลฟ์สดนี้นะคะ so those who have heard other videos also we made that sample with our soul is like a big balloon and a personality is just like a little bubble squeezed out of the huge soul the life in our body this is not all who we are much moreทุกคนคะก็คือว่าเนี่ยเราที่อยู่ในร่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะทุกคนครูบอกว่าจริงๆแล้วเนื้อเราขึ้นไปเนี่ยทุกคนนึกออกนะทุกคนนึกภาพตามนะเนื้อเราขึ้นไปเนี่ยเป็นบอลลูนกว้างใหญ่เลยนะเป็นบอลลูนกว้างใหญ่เลยนะที่เป็นเราบอลลูนกว้างใหญ่ข้างบนเนี่ยคือเราทั้งหมดนะแต่ว่าจากบอลลูนก้อนใหญ่เนี่ยแค่บีบลงมาปี๊ดหนึ่งลงมาอยู่ในร่างนี้เนี่ยมีนิดเดียวเพราะฉะนั้นตัวเราจริงๆเนี่ยพังอยู่ข้างบนอย่างนี้เลยนะ So most likely even your what you call spirit guide or angels that are around you are other parts of your own soul เพราะฉะนั้นนะคะไอ้ก้อนใหญ่เนี่ยมันปิดลงมาเป็นที่เราใช่ไหมแล้วมันก็ปิดลงไปเป็นที่คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นทุกๆคนเนี่ยพวกเราปิดออกมาจากก้อนเดียวกันนะพวกเราปิดออกมาจากก้อนเบิ่มมหาศาลข้างบนเหมือนกันนะทุกคน You know the most irritating thing is that people always have the feeling that they need to go all over the world or to places to find themselves ทุกคนมันเป็นเรื่องไร้สาระมากเลยที่บางคนเนี่ยต้องตระเวนไปทั่วโลกไปนั่นไปนี่เพื่อไปตามหาว่าฉันเป็นใคร ใครเป็นบ้างยกมือขึ้นสารภาพมาทุกคนจะไปนั่นไปนี่เพื่อไปตามหาว่าฉันเป็นใครกันแน่ And ask 100,000 people what you think about it, but you have yourself with you all the time. แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยมีเราอยู่เนี่ยตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ต้องไปตามหาที่ไหนเลยนะ But that's okay. We need each other. We are mirrors of each other. We are here to help each other. นะคะแต่ว่าในทุกคนที่การที่เราไปเจอคนนั้นคนนี้เนี่ยก็ใช่นะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมาเนี่ยแล้วปิดมาเนี่ยเพราะว่าเรามาเพื่อช่วยกันใช่ไหมเรามาเพื่อช่วยกันแล้วก็มาอยู่ร่วมกันนะในแต่ละร่างในตอนนี้นะคะ And the more you take back in a way your own power from then the less big your circle of friends or people will be, but they are much more intimate.
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถตามหาเนาะสมมติว่าเราเอาไปตามหาเราจะเจอคนที่มาจากโซก้อนเดียวกันว่ามันมีอีกหลายโซใช่ไหมมันมีอาจจะมีโซใหญ่หลายก้อนอะไรเงี้ยเราก็ไอ้คนนี้มันมาจากโซก้อนเดียวกับเรานี่หว่าอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยทุกคนมีใครได้เจอคนแบบนี้บ้างไหมค่ะquestion เราตื่นแต่คนอื่นส่วนใหญ่ไม่ตื่นนี่สิ we wake up but the mass of people doesn't wake up Each person is individual. There are many who will not wake up yet. พี่นัทครูบอกว่าเรื่องการตื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเนาะมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะคะบางคนก็ตื่นได้บางคนก็ยังไม่ถึงเวลาของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ So I said also that the timelines are splitting, that those who are awake now and see the game, they move to the next level of the game. Like we go 4, 5 dimension, we go up. And the others who are on 3D not yet awake at all, they will go on in a 3D experience until they are ready to wake up. ทุกคนคะอย่างที่ครูพูดมาหลายคลิปแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไทม์ไลน์หรือว่าเส้นแบ่งเวลาเนี่ยมันแบ่งแล้วเรียบร้อยนะเส้นแบ่งเวลามันแบ่งแล้วเรียบร้อยนะคะใครที่ตื่นก่อนเนาะใครที่ตื่นก่อนเป็นเวลาของเขาอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ก้าวไปแล้วล่ะเขาก็ก้าวเข้ามาสู่อีกเส้นเวลาหนึ่งแล้วล่ะจะเป็นมิติที่4ที่5หรืออะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่าคนที่ยังไม่ถึงเวลาของเขาเนี่ยเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในโลก3มิติไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาของเขาจนกว่าจะถึงเวลาของเขานะคะเขาก็จะเริ่มตื่นแล้วก็สามารถก้าวข้ามเส้นแบ่งเวลาได้นะ So you don't need to be sorry for anybody, even if somebody dies. It's the same as on the stage. You don't die. ทุกคนคะเพราะฉะนั้นอย่าเสียใจแม้กระทั่งว่ามีใครสักคนหนึ่งที่จากเราไปนะทุกคนนึกออกบนละครเวทีนะในละครเวทีนี้ถึงแม้บนละครเวทีใช่ไหมถึงแม้จะมีใครคนหนึ่งตายอยู่บนเวทีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาตายจริง We have to get rid of all this horrible brainwash that is like hammered into us, also from religion. There is no death. Death is similar like go to sleep, and just instead of forgetting that we go out, we are aware. โอเคทุกคนต้องมองข้ามร่างนี้ด้วยนะคะข้ามร่างนี้ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังเป็นกันอยู่เนี่ยมันเหมือนเราทุกคนเนี่ยโดนค้อนทุบหัวแล้วก็ปึ้งมึนตึกแบบคิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนมึนๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครตายเลยนะคะไม่มีใครตายนะคะหรือว่าในทางศาสนาต่างๆที่บอกเราว่าเราตายไปละอะไรเงี้ยไม่มีนะคะไม่มีใครตายสิ่งที่เป็นอยู่นะคะก็คือว่าการออกจากร่างนี้ไปเหมือนกับหลับไปแล้วก็ออกจากร่างนี้แล้วก็เดินทางต่อไปนะคะ It is very, very important to understand these things now, because then you can move forward. Because look, you as life, you as this divine spark will never extinguish. ทุกคนต้องเข้าใจในเรื่องนี้นะคะว่าทุกคนเนี้ยเป็นจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ I have worked with the regression therapy in the 80s in Europe. That means I have with people, I did kind of a hypnosis and they went into the experience of past lives. เมื่อตอนแรกเนี่ยถ้าใครเข้ามาเนี่ยครูจะได้พูดถึงอดีตชาติด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ประมาณปลายยุคปี80เนาะยุคปี80 40 years ago 40 years ago 40 ปีที่แล้วนะคะครูก็เคยเป็นเหมือนที่ตอนนี้ก็มีหลายๆคนทำที่บอกสะกดจิตและลึกชาติหรืออะไรเงี้ย past life regression therapy นะคะหลายๆคนในหมู่พวกเราเนี่ยก็ทำอยู่นะคะแต่ว่าครูแคทรีนาเนี่ยทำมาแล้วเมื่อ40 กว่าปีก่อนนะครูก็ทำเกี่ยวกับเนี่ยการสะกดจิตและลึกชาติหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
And I have experienced myself and with my clients so many times how you die, how you go to the other side, what you experience there, and then you come back again. โอ้ครูบอกว่าในช่วงที่ครูทำpast life regression therapy หรือสะกดจิตระลึกชาติเนี่ยครูได้สัมผัสกับตัวเองมากมายนะคะรวมทั้งสัมผัสกับลูกค้าของครูด้วยนะคะที่มาทำกิจกรรมนี้นะคะแล้วครูก็ได้เห็นได้รู้เยอะแยะมากมายเลยว่าเมื่อมีการจากร่างหนึ่งไปแล้วเนี่ยการเดินทางของจิตวิญญาณแต่ละคนหรือว่าในการกลับมาอยู่ในร่างใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะครูบอกว่าฉันมีได้สัมผัสกับประสบการณ์มากมายเลยนะในช่วงเวลานั้นนะ And in these lifetimes, I can tell you, they were not all nice. They were really all kind of lives. And I've seen myself also as a very, very bad person. And I had to learn to deal with that because that's what I needed to get into the experience of what bad is. Wow. I didn't know. ว้าวทุกคนคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยหยุดโทษตัวเองว่าตัวเองไม่ดีนะครูบอกว่ามันไม่ใช่ชีวิตของทุกคนที่จะเกิดมาแล้วก็ nice นะฉันก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนดีทุกชาตินะเพราะว่าบางชาติเนี่ยจะเกิดมาเป็นคนเลวก็มีนะแต่ว่านั่นก็เพราะว่าฉันต้องสัมผัสไงฉันต้องรู้ว่าจิตวิญญาณเนี้ยต้องรู้ว่าเวลามันเลวเนี่ยมันเลวยังไงทุกคนนะเดี๋ยวคำถามนะชุตินันjust get experience and go to the higher level to get another experience. Yeah, well, we just have to be here till we are ready to go on. ค่ะก็คือในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรมากไปกว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ที่นี่แหละนะจนกว่าจะถึงเวลาที่เราจะก้าวต่อไปอีก You cannot jump a class here.ซึ่งเรากระโดดข้ามไม่ได้นะเรากระโดดข้ามไม่ได้ในเมื่อเราตอนนี้เราจะต้องอยู่แบบนี้เป็นแบบนี้เราก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะถ้ามันจะเลวจะร้ายมันก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะเราต้องสัมผัสกับประสบการณ์นั้นนะ You receive more and more information when you rise in consciousness level and it comes to you. You don't even have to go out to find it.นะคะทุกคนแล้วก็ทุกคนไม่ต้องไปเสาะแสวงหาฉันเป็นใครอะไรอย่างไงอีกต่อไปนะคะทุกความรู้ทุกความตระหนักรู้และตื่นรู้จะก้าวเข้ามาหาคุณเองเมื่อถึงเวลาเมื่อคุณสามารถยกระดับชีวิตของคุณแล้วก็ยกระดับความรู้ของคุณขึ้นมาได้นะคะ But the first thing is that you can get there is accept you're here and now exactly as it is. อันดับแรกทุกคนโน้ตไว้สำคัญมากเลยอันดับแรกทุกคนจะต้อง accept ยอมรับในทุกอย่างที่เราอยู่ที่เราเป็นในตอนนี้เพราะมันจะต้องเป็นอย่างนี้แหละNow, maybe you take a piece of paper and start to write down from this moment on, what is it what I want to achieve in the near future? นะทุกคนอาจจะหยิบกระดาษมา1แผ่นก็ได้นะหลังจากฟังไลฟ์นี้จบแล้วนะแล้วก็ลองเขียนลงไปบนกระดาษนะคะว่าในอนาคตเนี่ยฉันอยากสำเร็จฉันอยากได้รับอะไรยังไงบ้างIf you find yourself that you're the desire and this is true desire, not just because I have to, that you really honestly want to help the world to wake up, then you are already on the path and chosen for the light. ทุกคนคะก็อะไรนะเราบอกว่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีใครที่วางแผนว่าฉันจะช่วยโลกให้ได้มากกว่านี้หรืออะไรก็ตามแต่นะคะคุณช่วยอยู่แล้วคุณเป็นอยู่แล้ว But those people who still are craving for fame, for money, for all these material things to have, they are not yet ready to move into higher dimensions. นะถ้าคุณเขียนกระดาษของคุณเนี่ยว่าสิ่งที่คุณจะต้องการเป็นไปในอนาคตเนี่ยคืออะไรบ้างนะเมื่อกี้นะเขาบอกว่าถ้าเราต้องการช่วยโลกคุณช่วยอยู่แล้วนะคะคุณเป็นอยู่แล้วแต่ถ้ากระดาษของคุณเขียนบอกว่าฉันต้องการชื่อเสียงฉันต้องการเงินทองฉันต้องการวัตถุนั่นนี่โน่นคุณจะ
ไม่มีทางได้นอกเสียจากคุณยกระดับการตื่นรู้ของคุณให้ได้เสียก่อน There is nothing wrong with wanting a nice house and wanting enough money to survive. And if you are on your path where you have chosen, it will all come to you. แต่มันไม่ได้ผิดนะคะมันไม่ได้ผิดนะคะที่ว่าเราอยากจะได้บ้านใหม่นะเราอยากจะมีเงินเยอะๆนะเราอยากจะมีรถคันใหม่หรืออะไรก็ตามแต่นะคะมันไม่ผิดนะทุกคนมันไม่ผิดนะคะแต่จำไว้นะแต่ทุกอย่างที่พูดถึงที่เป็นในทางวัตถุเนี่ยจะมาหาคุณเองถ้าคุณเดินอยู่บนทางที่ถูกต้องสำหรับชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าพยายามที่จะหาอะไรเลยนะคะสิ่งทุกอย่างจะก้าวเข้ามาหาคุณเองค่ะ Yeah, maybe you will not have exactly what you imagine to have, but what I see, I never thought I will end up nearly as a farmer up here, but you know what? I'm happy. I'm happy to be here. ทุกคนกันแล้วก็สิ่งที่จะก้าวเข้ามานะเมื่อทุกคนอยู่บนทางเดินที่ถูกต้องของตัวเองแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่เราบอกจินตนาการเอาไว้เลยก็ได้นะเหมือนอย่างตอนนี้เนี่ยทุกคนบ้านครูแคทรีนาเนี่ยเป็นเหมือนฟาร์มเลยนะ เป็นเหมือนฟาร์มเลยนะเดี๋ยวครูเกศพอไลฟ์เสร็จเดี๋ยวครูเกศจะให้ดูรอบๆบ้านเนาะครูก็ไม่เคยคิดนะครูก็ไม่เคยคิดนะว่าแบบเฮ้ยทำไมชีวิตฉันจะต้องมาจบในตอนบั้นปลายชีวิตด้วยการเป็นฟาร์มเมอร์เป็นเกษตรกรแบบนี้นะคะ But I have my own organic food today. นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครูบอกว่าอุ๊ยฉันมีออร์แกนิกฟู้ดนะฉันมีอาหารออร์แกนิกของฉันเองอ่ะทุกคน And I really feel good to be connected with nature. แล้วครูก็รู้สึกดีมากเลยนะคะที่ได้อยู่เชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะใครเข้ามาแล้วไลค์กับแชร์ให้ครูเก๋ครูแคทรีนาเยอะๆนะคะเป็นเรื่องสำคัญนี้ทุกคนจะต้องรู้ใช่ไหม But you don't have to become the same. Absolutely not. We all have a different role. Yeah. So listening to yourself. What is your heart's desire? Really deep inside what you want. Start to write it down. Then you can attract it. It can come to you. ทุกคนคะและทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนครูนะครูไม่ได้บอกทุกคนจะต้องมาเป็นเหมือนฉันนะ ทุกคนมีหนทางชีวิตของตัวเองนะทุกคนมีหนทางชีวิตของตัวเองถ้าเราสามารถเดินได้ถูกต้องบนทางของเรานะตอนนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูไลฟ์นี้จบแล้วเนี่ยทุกคนไปนั่งเงียบๆเลยนะนั่งเงียบๆเลยนะแล้วก็เขียนบนกระดาษลงไปให้ชัดเจนนะจริงๆจากหัวใจเลยนะว่าตกลงชีวิตเนี่ยกูต้องการเดินแบบไหนกันแน่นะกูต้องในทางเดินชีวิตกูเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงกันแน่นะจำไว้นะตัดเงินทองชื่อเสียงวัตถุออกไปก่อนอันดับแรกคุณต้องเดินให้ถูกทางชีวิตของคุณก่อนแล้วทุกอย่างจะตามมาเองนะ So now we are in this time and it will be not that long anymore where the decisions are being made. So you have to be ready to make the decision on which timeline you want to go. นะทุกคนอย่านั่งเฉยๆแล้วร้อยอะไรเงี้ยทุกคนตัดสินใจได้นะคะทุกคนตัดสินใจได้เราพูดถึงเรื่องเส้นแบ่งเวลาแล้วนะเราพูดถึงเรื่องเส้นแบ่งเวลาแล้วนะระหว่างมิติที่3มิติที่4 5หรืออะไรนะคะในคลิปต่างๆที่ผ่านมานะทุกคนตามไปดูย้อนหลังนะคะทุกคนตัดสินใจได้เองนะว่าทุกคนอยากจะเดินบนทางเส้นไหนนะคะ And the moment you have made up your decision, you can say something like, I connect with the divine within me and ask it to guide me, to protect me, etc. No? และเมื่อทุกคนตัดสินใจได้แล้วนะว่าถึงจะเดินทางนี้นะให้ทุกคนเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเราเองนะจิตวิญญาณบึ้มของเราเนี่ยใช่ไหมบึ้มของเราเนี่ยเองนะว่าฉันจะเดินแบบนี้นะช่วยนำทางให้ฉันหน่อยนะช่วยนำทางให้ฉันนะให้ฉันสามารถเดินในทางที่ถูกต้องนะคะที่ฉันควรจะเป็นไปนะและเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณเองค่ะ You can say something like God or Goddess within. This is like a little affirmation you can do every morning when you wake up. Goddess within,
I greet you and I ask you to guide me, to protect you, and to inspire me today. ค่ะ That means you give the allowance that they can do that. You allow it. Yeah ทุกคนค่ะทุกคนสามารถติดต่อกับ God หรือ Goddess นะพระเจ้านะคะ God หรือ Goddess ในตัวของเรานะคะแล้วก็ใช้เป็น affirmation หรือว่าการบอกกับตัวเองทุกๆเช้าเลยนะทุกๆเช้านะคะทุกเช้าบอกกับพระเจ้าที่อยู่ในตัวของเรานี่แหละไม่ต้องไปบอกพระเจ้าที่ไหนเนี่ยอยู่ในตัวมึงเนี่ยนะอยู่ในนี้นะคะแล้วก็พอบอกกับตัวเองแบบนี้ช่วยแบบนำทางนะคะก็คือพระเจ้าที่อยู่ในตัวของลูกนะคะพระเจ้าที่อยู่ในตัวของฉันขอให้ช่วยนำทางฉันขอให้มอบแรงบันดาลใจให้กับฉันในทางที่ฉันควรจะเดินไปนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ทุกๆเช้านี่เป็นการอนุญาตด้วยนะคะเป็นการอนุญาตให้จิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวของเรานะได้ทำงานลูกแกอธิษฐานทุกวันค่ะลูกแกอธิษฐานทุกวันนะคะทุกคนอธิษฐานทุกวันนี่คือสิ่งที่ลูกแกทำอยู่นะคะลูกแกอธิษฐานกับ I pray with myself like what is right please come what is not right for me please go away stay away ครูเก๋จะอธิษฐานทุกวันนะคะว่าอันไหนที่ใช่สำหรับครูเก๋เนี่ยขอให้มันเป็นไปขอให้มันแสดงขอให้มันทำได้แต่ว่าไหนที่ไม่ใช่เนี่ยต่อให้ครูเก๋ต้องการมันยังไงแต่มันไม่ใช่แล้วมันจะนำทางครูเก๋ไปในทางต่ำเนี่ยขอให้มันออกไปถึงแม้กูจะต้องการแค่ไหนก็ตามแต่ขอให้มันไม่ปรากฏขึ้นครูเก๋อธิษฐานแบบนี้ทุกวันค่ะเก๋อ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ Yeahตัดเรื่องเงินชื่อเสียงออกไปเดินทางให้ถูกก่อนแล้วทุกอย่างจะตามมาเองทุกคนตัดสินใจได้ใช่ค่ะรณกฤษโอเค yeah not question okay yeah so you will see once you start to do that your life will significantly change ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะทุกคนทำแบบนี้นะตั้งแต่พรุ่งนี้หรือวันนี้เป็นต้นไปเลยนะทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวคุณเองเลยนะคะIf you still like to go to a temple or a church, you can honor the master, but don't worship. เวลาเราไปวัดหรือเราไปโบสถ์นะคะหรือเราไปไหนก็ตามนะคะเราให้ความเคารพนะเราให้ความเคารพนะคะกับทุกท่านที่อยู่ในที่นั้นนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาชีวิตของเราไปบูชาเขานะนึกออกไหมทุกคนเราต้องบูชาเรานี่It is very important on that journey that you do not give your power away to anybody. The big masters, they all said, what I can do, you can do too. สำคัญมากๆเลยนะทุกคนอย่าเอาพลังของเราไปให้ตกอยู่ในมือของใครให้เขามาควบคุมชีวิตของเราถ้าเป็นมาสเตอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนะคะมาสเตอร์จะบอกกับพวกเราเสมอว่าในเมื่อฉันทำได้เธอก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมอย่ามาอะไรเคารพบูชาฉันอย่ามาฝากชีวิตฉันไว้เธอไว้กับฉันทำได้เธอก็ทำได้ This is what some religion made out of it, that we have to wait for a savior, but the savior will never come. นะคะอย่างบางที่หรือบางศาสนาหรือบางอะไรก็ตามโอเคเราไม่พูดถึงเรื่องตรงนั้นเนาะเราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังนะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเรามาไถ่บาปให้เรามาถอนกรรมให้เราไม่มีทุกคนจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะไม่มี You become a master. ทุกคนคือมาสเตอร์ของตัวเราเองทุกคนคือผู้ไถ่บาปและถอนกรรมของตัวเราเองนะ It's like in school, like it's in your university. You have to finish the university to become a doctor, lawyer, whatever. The same here. You have to finish this university, Mother Earth, to move on. ทุกคนคะการที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับที่เราเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยนั่นแหละนะเราก็ต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเราทุกคนก็เป็นหนึ่งมหาวิทยาลัยของจิตวิญญาณของเราในตอนนี้เนี่ยคือเรามาเรียนวิชาโลกมนุษย์นะทุกคน
ตอนนี้เราทุกคนมาเรียนวิชาโลกมนุษย์ไม่รู้ดีกรีอะไรแล้วนะYou are powerful. You're incredible powerful. Otherwise, you wouldn't be here. ทุกคนมีพลังที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์อยู่แล้วไม่งั้นทุกคนเนี่ยจะมานั่งจ้องดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะไม่สามารถมีชีวิตมานั่งดูเราอยู่ตอนนี้ได้เนี่ยนะทุกคนมีพลังในการใช้ชีวิตอยู่แล้วนะคะ But some people are like coconut. It takes really a lot to crack them open. แต่บางคนก็เหมือนอยู่ในลูกมะพร้าวไงแบบต้องทุบแบบต้องปังแรงๆกว่าจะเปิดขึ้นมาได้เดี๋ยวต้องใจปังตอสับเลยนะ So they are nuts that we can crack more easy. But here in the coconut countries. ก็อย่างบางประเทศก็บอกว่าจะเฉาะยากเหลือเกินอย่างประเทศเราเนี่ยเฉาะยากเหลือเกิน Cat นะคะ I gave my authority away because I always feel that I am not good enough Yes, everybody, most everybody. ส่วนมากทุกคนเป็นแบบนี้นะคุณแคทบอกว่าฉันให้พลังของฉันกับคนอื่นเพราะฉันรู้สึกเสมอเลยว่าฉันดีไม่พอนะทุกคนเป็นแบบนี้นะ Since I often get angry, furious, it is not easy to accept this side of me. Yeah, this is because you constantly suppress who you really are. So you're actually angry and frustrated with yourself. But this anger and frustration you shout at others where you project.So once we wake up to who we are, we don't need to be that angry anymore. โอเคคุณแคทบอกว่าคุณแคทเนี่ยเป็นคนที่โกรธง่ายอารมณ์เสียอะไรก็ตามแต่นะคะมันยากมากเลยที่จะบอกว่ายอมรับในพาร์ทนี้ของตัวเองนะคะแต่ครูบอกว่าอะไรนะคุณแคทช่วยครูเก็บไปนะพูดยาวก็ลืมนะคุณแคทบอกว่าที่ครูแคทรีนาบอกว่าที่คุณแคทเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าไปกดความเป็นตัวเองเอาไว้ไงไปกดความเป็นตัวเองเอาไว้ก็เลยแสดงออกมาด้วยการโกรธใส่คนอื่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่ากดตัวเองเอาไว้ต่างหากว่าฉันเป็นใครกันแน่แต่นะวันที่ไม่กดตัวเองเอาไว้อีกต่อไปเราก็จะไม่โกรธแบบนั้นอีกแล้ว Well, I'm still getting angry sometimes, but not that much anymore as before. แต่ครูก็บอกว่าฉันก็ยังโกรธอยู่นะแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามากมายมหาศาลครูเก๋ก็ยังโกรธอยู่ทุกคนมันเป็นเรื่องปกตินะแต่มันไม่ได้โกรธเพราะว่า suppress หรือว่ากดตัวเองนะคะมันโกรธว่าคุณงี้นะมันอารมณ์เสียดีเลยเปล่า Okay, so I think we are about out of time. I would like you to ask some questions for the next session that we can do. And it's really important that you tell me what you want to know. ทุกคนคะก็วันนี้นะคะคลิปวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะคะครูบอกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยส่งคำถามมาให้เราว่าทุกคนอยากจะรู้เรื่องอะไรเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาตอบคำถามให้ถูกจุดที่ทุกคนอยากจะรู้นะคะ It's always like this that, you're in the same culture, in the same group. So I'm coming out from another group in this lifetime, and sometimes I need to really understand that I can help you. So I need your questions, otherwise I cannot do my job. ค่ะเพราะว่าครูแคทรีนามาจากต่างวัฒนธรรมกับเราเนาะครูมาจากต่างวัฒนธรรมกับเราครูเป็นต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นการที่จะให้ครูเข้าใจว่าตอนนี้คนไทยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยสำหรับครูเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะครูก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยส่งคำถามมาให้นะคะช่วยส่งคำถามมาให้เนี่ยเขียนมาในเพจในโพสต์ของครูเก๋อะไรก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวครูจะได้มาตอบให้ถูกครูจะได้รู้ว่าพวกเราคนไทยเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะคะAnd just to answer another question that I feel, that everybody is in a specific role and you cannot get out of it and you need the help from the people around you. And I'm here as a white person because I could not do the same job if I were Thai. ทุกคนคะแล้วอย่าลืมนะว่าทุกคนเนี่ยจงเป็นตัวของตัวเองที่เรามาเกิดเป็นคนแต่ละคนเนี่ยนะเพราะว่าเรามีบทบาทที่พิเศษเฉพาะสำหรับแต่ละคนอยู่แล้วนะและการที่เราลงมาเกิดเป็นตัวของเราแบบเนี้ยก็เพราะว่าหน้าที่ของเราในการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันต้องเป็นแบบเนี้ย
มันจึงต้องเกิดมาเป็นแบบเนี้ยนะเหมือนอย่างครูเนี่ยนะคะครูก็ต้องเกิดมาเป็นคนขาวอย่างเงี้ยนะครูต้องเกิดมาเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มอบมุมมองในมุมมองของชาวต่างชาติหรือคนยุโรปให้กับคนไทยใช่ไหมครูจึงต้องเกิดเป็นฝรั่งเพื่อจะมีมุมมองอีกมุมหนึ่งมามอบให้กับเราเห็นไหมทุกคนเกิดถูกที่ถูกเวลาถูกสัญชาติถูกเชื้อชาติถูกครอบครัวทุกอย่างนะคะครูเคบีพูดไทยได้หรือเปล่าไม่ได้ค่ะผมดูโฮโลไลฟ์ผ่านอะไรแค่เห็นคนต่างชาติพูดสวัสดีครับขอบคุณครับไม่ชัดแต่ก็มีความสุขที่ได้เห็น He would like to see you say some Thai That's cute for him like สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ Okay. สวัสดีค่ะทุกคนฉันพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย มีความสุขหรือยังโรนกิจ Okay. โอเคมีความสุขแล้วนะคะ Okay, so see you next week or whenever we have our next clip and send us your questions. ค่ะก็เดี๋ยวพบกันนะคะในคลิปหน้านะคะในคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมส่งคำถามมาให้เรานะคะแล้วก็ช่วยไลค์กับแชร์นะคะคลิปของครูเก๋กับครูแคทรีนาไปให้เยอะๆด้วยนะคะเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ยมีประโยชน์มากๆจริงๆกับทุกๆคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Bye bye, everybody.